สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของสถานีบีคอนความถี่144เมกะเฮิรตซ์ในประเทศไทยกันนะคะแหล่งข้อมูลของเราก็มาจากรายงานเชิงเทคนิคหลายชิ้นเลยค่ะที่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับประโยชน์แล้วก็ข้อกำหนดต่างๆคือน่าสนใจมากค่ะเป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจให้ชัดเจนไปเลยว่าบีคอนเหล่านี้คืออะไรทำไมถึงสำคัญกับนักวิทยุสมัครเล่นไทยแล้วก็มีกฎระเบียบอะไรบ้างที่เราต้องรู้เหมือนเรากำลังจะเปิดแผนที่สำรวจกันเลยนะคะทั้งด้านวิทยาศาสตร์เบื้องหลังสัญญาณแล้วก็เรื่องการใช้งานจริงด้วยครับเป็นหัวข้อที่น่าสนใจแล้วก็สำคัญมากครับก่อนอื่นเลยมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า propagation beacon คืออะไรคือโดยพื้นฐานแล้วมันก็เป็นเหมือนเครื่องส่งสัญญาณวิทยุที่ทำหน้าที่คล้ายๆประภาคารนะครับส่งสัญญาณออกไปเรื่อยๆต่อเนื่องด้วยรูปแบบกำลังส่งที่ค่อนข้างจะคงที่ให้นักวิทยุสมัครเล่นหรือนักวิจัยใช้เป็นจุดอ้างอิงเพื่อศึกษาว่าเครื่องวิทยุเดินทางยังไงในบรรยากาศอ๋อค่ะถ้าเทียบกับบีคอนย่านความถี่ต่ำอย่าง HF นะครับอันนั้นจะใช้สำรวจชั้นไอโอโนสเฟียร์ชั้น F ที่สูงสำหรับการติดต่อข้ามทวีปแต่บีคอนย่าน VHF อย่าง144เมกะเฮิรตซ์ที่เราคุยกันวันนี้จะเน้นไปที่การตรวจจับการเปิดของช่องทางแพร่กระจายคลื่นในชั้นโทรโพสเฟียร์ครับซึ่งอยู่ใกล้ผิวโลกกว่าแล้วก็เกี่ยวกับสภาพอากาศโดยตรงเลยแล้วสัญญาณที่ส่งออกมาล่ะคะปกติเป็นแบบไหนสัญญาณที่ส่งออกมาส่วนใหญ่มักจะเป็นรหัส Morse หรือ 4W ครับ Continuous Wave นะครับเป็นการส่งแบบเปิดปิดคีย์ง่ายๆแต่ในนั้นมักจะมีข้อมูลสำคัญคือสัญญาณเรียกขานหรือคอไซน์ของสถานีแล้วก็ตำแหน่งที่ตั้งอาจจะเป็น Grid Locator เพื่อให้รู้ว่าสัญญาณมาจากไหนและอีกส่วนที่สำคัญมากๆคือการส่งสัญญาณเป็นขีดหรือ dash ยาวๆ long dashes ต่อเนื่องกันไปแดชยาวๆนี่มีประโยชน์ยังไงคะส่วนนี้มีประโยชน์มากครับในการช่วยให้นักวิทยุสามารถวัดความแรงของสัญญาณที่รับได้เทียบกับสัญญาณรบกวนแล้วก็ใช้สอบเทียบความแม่นยำของเครื่องรับแล้วก็สายอากาศได้ด้วยครับโอเคค่ะฟังดูมีหลักการทางวิทยาศาสตร์รองรับชัดเจนเลยนะคะทีนี้เรามาแกะกล่องประโยชน์โดยตรงสำหรับนักวิทยุสมัครเล่นในประเทศไทยกันดีกว่าค่ะแหล่งข้อมูลที่เรามีชี้ให้เห็นประโยชน์หลักๆอยู่3ด้านเลยเริ่มจากเรื่องแรกเลยนะคะการตรวจสอบการแพร่กระจายคลื่นในชั้นโทรโพสเฟียร์แล้วก็ตามแนวพื้นดินแบบเรียลไทม์ใช่ครับเรื่องนี้สำคัญมากโดยเฉพาะในบ้านเราเลยนะครับการแพร่กระจายคลื่นแบบ tropospheric ducting หรือการที่คลื่นวิทยุถูกกักไว้ในท่ออากาศใน troposphere เนี่ยถือเป็นกลไกหลักเลยที่ทำให้เราสามารถติดต่อสื่อสารระยะไกลหรือ DX ในย่าน VHF ได้ DX นี่คือ distance station ใช่ไหมคะติดต่อไกลใช่ครับ โดยเฉพาะพื้นที่ใกล้ชายฝั่งทะเลอย่างอ่าวไทย ทะเลอันดามัน ปรากฏการณ์นี้มักเกิดจากสภาวะที่อุณหภูมิอากาศชั้นบนสูงกว่าชั้นล่าง ที่เรียกว่า temperature inversion ๆอ๋ออุณหภูมิผกผันทำชั้นบรรยากาศไปได้ไกลมากๆ หลายร้อยหรืออาจจะถึง1,000 กิโลเมตรเลย สถานีบีคอนที่ตั้งในตำแหน่งเหมาะสม แล้วก็ส่งสัญญาณตลอดเวลา ก็เลยทำหน้าที่เหมือนทุ่นบอกให้เรารู้ว่า สภาวะแบบนี้เกิดขึ้นหรือยัง อ๋อเข้าใจแล้วค่ะหมายความว่าถ้าเราเปิดเครื่องรับวิทยุแล้วบังเอิญได้ยินสัญญาณบีคอนจากสถานีที่อยู่ไกลมากๆเช่นจากจังหวัดอื่นที่ปกติไม่น่าจะรับได้นั่นก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าสภาพอากาศตอนนั้นกำลังเอื้อให้เรามีโอกาสติดต่อสื่อสารทางไกลได้ถูกต้องเลยครับ แล้วในทางปฏิบัติเราจะใช้ข้อมูลนี้ให้เป็นรูปธรรมยังไงคะการรับสัญญาณบีคอนจากระยะไกลได้เนี่ยเป็นตัวบ่งชี้ชั้นดีเลยครับของการเปิดสภาวะการแพร่กระจายคลื่นแบบพิเศษในทางปฏิบัติพอรับสัญญาณได้เราก็ประเมินคุณภาพสัญญาณโดยใช้ระบบรายงานที่เรียกว่า RST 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 นะคะ ครับ Readability ความชัดเจน R1 to 5 Strength ความแรง S1 to 9แล้วก็ Tone คุณภาพเสียง T1 to 9การบันทึกค่า RST นี่แหละครับเป็นการเปลี่ยนสิ่งที่เราได้ยินให้เป็นข้อมูลเชิงปริมาณทำให้เปรียบเทียบติดตามการเปลี่ยนแปลงได้การตรวจพบบีคอนไกลๆก็เลยช่วยเชื่อมโยงสภาพอากาศอย่างความกดอากาศสูงหรือรายงานอุณหภูมิผกผันจากกรมอุตุเข้ากับโอกาสในการติดต่อ DX ได้จริงยิ่งไปกว่านั้นถ้าเราบันทึกความแรงสัญญาณต่อเนื่องเช่นใช้คอมพิวเตอร์กับ SDR บันทึกตลอด24 ชั่วโมง SDR คือ Software Defined Radio ใช่ครับ
เราก็จะสร้างฐานข้อมูลสถิติการแพร่กระจายคลื่นในพื้นที่เราเองได้เลย ที่เรียกว่า propagation climatology โอ้โห ทำให้พอจะคาดการณ์ได้ว่าช่วงไหนของปี หรืออากาศแบบไหนที่มักจะมีโอกาสเกิด DX ได้ดีที่สุดครับ ตรงนี้เริ่มน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาที่ตั้งของประเทศไทยเรา ซึ่งอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรแม่เหล็กโลก มันทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่ค่อนข้างพิเศษ แหล่งข้อมูลที่เราศึกษามีพูดถึง Equatorial Plasma Bubbles หรือ EPBs ด้วย ปรากฏการณ์นี้คืออะไรคะ แล้วเกี่ยวกับบีคอนยังไงคะ ครับ EPB หรือฟองพลาสมาแถวเส้นศูนย์สูตรเป็นปรากฏการณ์ความปั่นป่วนในชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์นะครับสูงขึ้นไปอีกเหนือโทรโพสเฟียร์ในบริเวณใกล้ๆเส้นศูนย์สูตรแม่เหล็กโลกความปั่นป่วนเหล่านี้เหมือนฟองอากาศนะครับที่มีความหนาแน่นอิเล็กตรอนต่ำกว่าปกติลอยตัวขึ้นสูงแล้วก็ขยายตัวซึ่งความผิดปกติพวกนี้มันสามารถกระเจิงหรือสแกตเตอร์คลื่นวิทยุ VHF ให้ไปได้ไกลมากๆเลยหลายพันกิโลเมตรโหไกลขนาดนั้นเลยเหรอคะ ครับ โดยเฉพาะในทิศทางประมาณเหนือใต้ ลองนึกภาพนะครับ ความปั่นป่วนในชั้นบรรยากาศสูงๆ ใกล้เส้นศูนย์สูตรแม่เหล็ก อาจทำให้สัญญาณ VHF จากกรุงเทพไปถึงออสเตรเลีย ญี่ปุ่น หรือจีนได้เลย โดยไม่ต้องอาศัยดักติ้ง ใช่ครับ ไม่ต้องอาศัย tropospheric ducting เลย นี่คือพลังของ EPBs ที่ Beacon ช่วยให้เราเฝ้าติดตามได้ เพราะ EPBs มันมักเกิดเร็วคาดเดายาก โดยเฉพาะช่วงเย็นถึงกลางคืน การมีบีคอนส่งสัญญาณต่อเนื่อง 24 ชั่วโมงเลยสำคัญมาก ในการตรวจจับการเปิดของเส้นทางนี้ครับ แปลว่าสำหรับนักวิทยุไทยที่อยากลองติดต่อไกลมากๆบน VHF ไปทางเหนือหรือใต้เนี่ย EPBs ก็คืออีกเส้นทางสำคัญที่ไม่เกี่ยวกับสภาพอากาศโดยตรงเลยใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ EPBs เป็นเส้นทางผ่านชั้นไอโอโนสเฟียร์ไม่ขึ้นกับอากาศในชั้นโทรโพสเฟียร์โดยตรง ดังนั้น Beacon 144 MHz ที่ทำงานต่อเนื่อง ก็เลยเปรียบเสมือนระบบเตือนภัยล่วงหน้าชั้นดีเลย มันให้ข้อมูลเชิงปริมาณแบบเรียลไทม์พอเรารับสัญญาณ Beacon จากไกลมากๆในทิศทางที่สอดคล้องกับ EPB ได้ นั่นคือสัญญาณบอกว่าเส้นทางการกระเจิงผ่าน EPB น่าจะกำลังเปิดอยู่ นักวิทยุก็รีบเปิดเครื่องเลย ใช่ครับ รีบเปิดสถานี ลองเรียกขานด้วยโหมด CW หรือ SSB ซึ่งเป็นโหมดเสียงที่นิยมใช้ติดต่อระยะไกลด้วยสัญญาณอ่อน เพื่อฉวยโอกาส DX ที่อาจจะเกิดขึ้นสั้นๆ ได้ทันท่วงทีครับทีแคบ ส่งได้ไกลกว่า AM หรือ FM ทั่วไป เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ ฟังดูน่าตื่นเต้นมาก แล้วประโยชน์อย่างที่ 3 ที่แหล่งข้อมูลพูดถึงล่ะคะ เห็นว่าเกี่ยวกับการปรับแต่งสอบเทียบสถานี ใช่ครับ นอกจากใช้ศึกษาการแพร่กระจายคลื่นแล้ว Beacon ยังเป็นแหล่งกำเนิดสัญญาณอ้างอิงที่คงที่และเชื่อถือได้ด้วย มีประโยชน์มากในการปรับแต่งทดสอบประสิทธิภาพสถานีวิทยุสมัครเล่นเอง อย่างที่บอกตอนต้นว่า Beacon มักส่งแดชยาวๆออกมาด้วย ค่ะ ส่วนนี้ช่วยให้วัดความแรงสัญญาณได้แม่นยำ มีประโยชน์ชัดๆ อย่างน้อย 2 ด้านครับ 1 คือการทดสอบสายอากาศ ถ้านักวิทยุใช้สายอากาศแบบทิศทางอย่างยากิที่เหมือนก้างปลาหมุนได้ ค่ะ ที่หมุนได้ การรับสัญญาณบีคอนที่รู้ตำแหน่งแน่นอน จะช่วยให้เราทดสอบรูปแบบการแพร่กระจายคลื่นจริงๆของสายอากาศเราได้ ลองหมุนดูแล้ววัดว่าทิศไหนรับได้แรงสุด อาจวัดเป็น dBm หรือ S units บนหน้าปัดวิทยุ แล้วก็เช็คว่าตัวบอกทิศทางเราแม่นไหม อ๋อ ไว้จูนสายอากาศ ครับ อย่างที่ 2 คือการสอบเทียบเครื่องรับ เพราะบีคอนกำลังส่งค่อนข้างคงที่ เรารู้ตำแหน่งการวัดระดับสัญญาณบีคอนที่รับได้สม่ำเสมอ จะช่วยให้ตรวจสอบความไวหรือ sensitivity ของระบบรับสัญญาณเราได้ตลอด ว่ายังดีเหมือนเดิมไหมหรือเปลี่ยนไปอย่างไรหลังจากปรับปรุงอุปกรณ์ อันนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะคนที่อยากปรับปรุง noise figure ให้ต่ำสุด noise figure คือระดับสัญญาณรบกวนในระบบ ใช่ครับ เพื่อรับสัญญาณอ่อนมากๆ ในโหมดพิเศษ เช่น EME ที่สะท้อนจากดวงจันทร์ หรือ Meteor Scatter ที่สะท้อนจากฝุ่นดาวตก สัญญาณพวกนี้อ่อนมากๆ ครับ โอ้โห ฟังดูแล้วบีคอนนี่ประโยชน์รอบด้านจริง ๆ นะคะ ทั้งด้านวิทยาศาสตร์ ด้านเทคนิค แต่แน่นอนการใช้งานสถานีส่งแบบนี้คงต้องมีกฎระเบียบควบคุม อยากให้ช่วยอธิบายเรื่องข้อกำหนดในไทยหน่อยค่ะ เป็นประเด็นสำคัญอย่างยิ่งเลยครับ การติดตั้งใช้งานสถานีบีคอน รวมถึงการใช้คลื่นวิทยุสมัครเล่นทั้งหมดในไทย อยู่ใต้การกำกับดูแลของกสทช ครับ คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ใช่ครับ ย่านความถี่ 144 ถึง 147 เมกะเฮิรตซ์เนี่ย
จัดสรรไว้สำหรับกิจการวิทยุสมัครเล่น AR และหน่วยงานอื่นที่ได้รับอนุญาต ผู้ใช้งานทุกคนต้องมีใบอนุญาตพนักงานวิทยุสมัครเล่นที่ไม่หมดอายุ และสำหรับการตั้ง Beacon ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณอัตโนมัติ ต่อเนื่อง ไม่มีผู้ควบคุมประจำหรือ unattended transmission ค่ะ unattended transmission ยิ่งต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ประกาศกสทช.อย่างเคร่งครัด รวมถึงเรื่องกำลังส่ง โดยทั่วไปสถานีสมัครเล่นกำลังส่งสูงสุดไม่เกิน 60 วัตต์ครับ ในแหล่งข้อมูลที่เรามีดูเหมือนกสทช.ได้กำหนดช่วงความถี่เฉพาะสำหรับบีคอนในย่าน144เมกะเฮิรตซ์ไว้อย่างชัดเจนด้วย ช่วยลงรายละเอียดตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ ได้ครับ จากการตรวจสอบประกาศกสทช.เรื่องหลักเกณฑ์การจัดระเบียบวิทยุสมัครเล่น หรือแบนด์แพลนสำหรับย่าน 144-146.5 เมกะเฮิรตซ์พบว่ามีการจัดสรรช่วงความถี่เฉพาะสำหรับบีคอนไว้ชัดเจนเลยครับ คือช่วง 144.4500 เมกะเฮิรตซ์ถึง 144.4900 เมกะเฮิรตซ์ 144.4500 ถึง 144.4900 เมกะเฮิรตซ์ ครับ ในตารางแผนความถี่ระบุไว้ว่าสงวนไว้สำหรับการใช้งานประเภทให้สัญญาณบีคอนของสถานีวิทยุสมัครเล่นสำหรับกิจกรรมพิเศษเท่านั้น การกำหนดไว้ตรงนี้มีเหตุผลพิเศษไหมคะ ทำไมต้องเป็นช่วงนี้ มีเหตุผลสำคัญทางเทคนิคแล้วก็การบริหารจัดการคลื่นความถี่ครับ การจัดสรรบีคอนไว้ช่วง 144.450 เมกะเฮิรตซ์ขึ้นไป ซึ่งค่อนข้างสูงในย่าน 2 เมตร เป็นมาตรการที่จงใจออกแบบมาเพื่อป้องกันไม่ให้สัญญาณบีคอนที่ส่งต่อเนื่องไปสร้างสัญญาณรบกวนหรือ QRM QRM คือสัญญาณรบกวน ครับ ใช่ครับ ไปรบกวนการสื่อสารในโหมดสัญญาณอ่อน หรือ Weak Signal Modes ที่ต้องการช่องสัญญาณเงียบๆไวต่อสัญญาณรบกวนสูง เช่นโหมด CW และ EME ที่กสทชกำหนดไว้ช่วงล่างๆ คือ 144.0000 ถึง 144.1500 เมกะเฮิรตซ์ อ๋อ และโหมด SSB กับ Meteor Scatter ที่ใช้ช่วง 144.1500 ถึง 144.3750 เมกะเฮิรตซ์ ดังนั้นการกันบีคอนออกไปอยู่ส่วนบนของย่าน ก็ช่วยรักษาความสะอาดของช่องสัญญาณสำคัญนี้ไว้สำหรับการติดต่อ DX ด้วยสัญญาณอ่อนๆ ครับ เป็นการจัดระเบียบที่ดีเลยนะคะ ครับ และที่น่าสนใจไปกว่านั้น ในแผนความถี่ฉบับล่าสุด กสทช.ยังกำหนดความถี่ 144.4900 เมกะเฮิรตซ์ไว้เป็นการเฉพาะสำหรับบีคอนที่ใช้โหมด WSPR ด้วยครับ WSPR ที่อ่านว่า Whisper Weak Signal Propagation Reporter ใช่ไหมคะ ใช่ครับ WSPR นี่เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่า กสทช.รับรองและสนับสนุนการนำเทคโนโลยีดิจิทัลสมัยใหม่มาใช้ศึกษา และรายงานสภาวะการแพร่กระจายคลื่นแบบอัตโนมัติ ซึ่งสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ทางวิทยาศาสตร์ของการมีบีคอนเลย WSPR นี้เป็นโหมดดิจิทัลที่ถอดรหัสได้แม้สัญญาณจะอ่อนมากๆ ต่ำกว่าระดับสัญญาณรบกวนด้วยซ้ำ สุดยอดเลยค่ะ ครับ ถ้าดูภาพรวมแผนความถี่ จะเห็นการแบ่งโซนชัดเจน เช่น ช่องเรียกขานสากล CW ที่ 144.050 SSB ที่ 144.200 และก็มีย่างดาวเทียม 145.8 ถึง 146.0 เมกะเฮิรตซ์เป็นต้นครับ เราพูดถึง Beacon แบบ CW ที่เป็นแบบดั้งเดิมไปแล้ว แล้วตอนนี้ก็พูดถึง WSPR ที่เป็นดิจิตอล แสดงว่าเทคโนโลยีของ Beacon ก็พัฒนาไปตามยุคสมัยใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญจาก CW แบบเดิมที่ต้องอาศัยคุณฟังเก่งๆ ประเมิน RST ด้วยตัวเอง ไปสู่การใช้โหมดดิจิตอลที่ประสิทธิภาพสูงกว่ามาก นอกจาก WSPR ก็อาจจะมีโหมดอื่นเช่น RTTY PSK31 หรือโหมดใหม่ๆ ที่ออกแบบมาเฉพาะ ข้อดีของดิจิตอลคืออะไรบ้างคะ ข้อดีหลักๆเลยคือ ใช้กำลังส่งต่ำกว่ามาก อาจจะแค่ไม่กี่วัตต์หรือมิลลิวัตต์ ใช้แบนด์วิดต์แคบกว่าเดิมมาก ไม่รบกวนช่องอื่น และจุดเด่นสำคัญที่สุดคือ ความสามารถในการทำงานแบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ทั้งส่งและรับรายงานผลตลอด 24 ชั่วโมงโดยใช้คอมพิวเตอร์ควบคุม อัตโนมัตินี่สำคัญมาก ใช่ครับสำคัญมาก ในการตรวจจับ DX ที่อาจเกิดแป๊บเดียว หรือเกิดตอนเราไม่อยู่หน้าเครื่อง เช่น ducting ข้ามคืน หรือ EPD ดึกๆครับ ในแหล่งข้อมูลมีพูดถึงแนวคิด หรือโครงการที่เรียกว่า Synchronized Beacon Project หรือ SBP ด้วย อันนี้คือ SBP นี่เป็นแนวคิดที่ต่อยอดขึ้นไปอีกขั้นครับ มีใช้ในบางภูมิภาคแล้ว แล้วก็มีข้อเสนอให้ใช้ในย่าน 144 เมกะเฮิรตซ์ด้วย หลักการคือ แทนที่ Beacon แต่ละตัวจะส่งตามเวลาตัวเอง SBP จะใช้ Beacon หลาย ๆ ตัวที่กระจายกันในพื้นที่ต่าง ๆ ส่งสัญญาณในโหมดดิจิตอลพิเศษ เช่น PI4 PI4
ครับส่งพร้อมกันหรือตามลำดับเวลาที่กำหนดไว้อย่างแม่นยำมากๆอาจจะอิงเวลาจาก GPS เป้าหมายคือยกระดับจากการรับฟังทั่วไปสู่การทำวิจัยที่วัดค่าต่างๆได้เช่นความล่าช้าของสัญญาณ Doppler shift ความแรงสัญญาณในหลายๆเส้นทางพร้อมๆกันทำให้ได้ข้อมูลละเอียดและแม่นยำกว่าเดิมมากสำหรับสร้างแบบจำลองการแพร่กระจายคลื่นครับฟังดูซับซ้อนขึ้น แต่ก็น่าจะได้ข้อมูลที่ดีขึ้นมากเลยนะคะ แล้วการรับฟังสัญญาณบีคอนของแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นแบบเดิมหรือดิจิตอลจะเชื่อมโยงกันจนเห็นภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นได้ยังไงคะนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ การมาถึงของ Beacon Digital โดยเฉพาะ WSPR และแนวคิดเครือข่ายรับฟังอัตโนมัติทำให้เราบูรณาการข้อมูลจากผู้รับฟังจำนวนมากเข้าด้วยกันได้ มีแพลตฟอร์มออนไลน์อย่าง WSPRnet.org หรือ Reverse Beacon Network RBN ที่แม้จะเน้นข้อมูลจาก HF หรือภูมิภาคอื่นเป็นหลัก แต่ก็แสดงให้เห็นพลังของการรวมข้อมูลหรือ Data Aggregation ครับ การรวมข้อมูลนี้เอง ใช่ครับ ประโยชน์ทางเทคนิคที่แท้จริงของการมีบีคอนยุคนี้ ไม่ใช่แค่มีสัญญาณให้อ้างอิงทดสอบอุปกรณ์หรือรอฟัง DX เท่านั้น แต่คือการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการเฝ้าสังเกตการณ์ Collaborative Monitoring Network ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่นักวิทยุสมัครเล่นไทยควรให้ความสำคัญ คือช่วยกันตั้งสถานีรับสัญญาณ WSPR หรือโหมดดิจิทัลอื่นๆ แบบอัตโนมัติในพื้นที่ตัวเอง ที่เรียกว่า Skimmers Skimmers ครับใช้คอมพิวเตอร์กับ SDR ทำงาน 24 ชั่วโมง แล้วตั้งค่าให้ส่งข้อมูลที่รับได้ ทั้ง Beacon หรือแม้แต่ QSO ทั่วไป ขึ้นไปเครือข่ายส่วนกลางอย่าง RBN หรือ WSPRnet พอข้อมูลจาก Skimmer หลาย ๆ สถานีในไทย และเพื่อนบ้านถูกรวบรวมเข้าด้วยกัน มันจะเปลี่ยนจากจุดข้อมูลเดี่ยว ๆ กระจัดกระจาย ให้กลายเป็นแผนที่แสดงสภาวะการแพร่กระจายคลื่นระดับภูมิภาคแบบเรียลไทม์ได้เลยโอ้โห เห็นภาพเลยค่ะว่า ตอนนี้ดักติ้งเกิดตรงไหน EPB มีผลกับเส้นทางไหน ถูกต้องครับ แนวทางแบบเครือข่ายนี้มีพลังมาก โดยเฉพาะสำหรับ VHF เพราะปรากฏการณ์อย่าง Tropospheric Ducting มันมักจะ localize มากๆ คือแปรปรวนตามพื้นที่สูง การมีเครือข่าย skimmer ที่ทำงานร่วมกันหลาย ๆ จุดในไทยและอาเซียน จะสามารถวาดภาพขอบเขตความเข้ม ทิศทางการเคลื่อนตัวของ Ducting หรือ EPB ได้แม่นยำกว่าการอาศัยข้อมูลจากสถานีเดียว หรือไม่กี่แห่งมาก ๆ โดยเฉพาะในพื้นที่ภูมิประเทศซับซ้อนอย่างบ้านเราครับ ฟังดูเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลเลยค่ะ การเปลี่ยนจากแค่ผู้ฟังมาเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายข้อมูล ทีนี้สำหรับผู้ที่สนใจจะลองรับฟังสัญญาณบีคอนหรืออาจจะถึงขั้นอยากตั้งสกิมเมอร์หรือแม้แต่ตั้งสถานีบีคอนส่งเอง มีประเด็นทางเทคนิคสำคัญอะไรบ้างที่ควรคำนึงถึงคะ ถ้าเริ่มจากฝั่งสถานีรับสัญญาณก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเอง หรือตั้งสกิมเมอร์อัตโนมัติ เพื่อให้ประสิทธิภาพสูงสุด ควรพิจารณาเรื่องนี้ครับ 1. คือควรทำงานได้ต่อเนื่อง 24/7 เพราะเราไม่รู้ DX จะเปิดเมื่อไหร่ ถ้าเป็นสกิมเมอร์อัตโนมัติ ก็ต้องมั่นใจว่าระบบเสถียรพอ และอาจต้องสแกนหรือเปลี่ยนความถี่ไปยังบีคอนต่างๆ อย่างเป็นระบบ ซึ่งก็สอดคล้องกับแนวคิด SBP ค่ะ 2. คือเรื่องสายอากาศ เป็นหัวใจสำคัญ ควรใช้สายอากาศแบบทิศทางที่มีอัตราขยายสูง อย่างยากิที่มีหลาย element เพื่อรับสัญญาณไกลๆได้ดี ลดสัญญาณรบกวนจากทิศอื่น ใช้ยากิดีกว่า ใช่ครับ 3. คือแนะนำให้ติดตั้ง LNA หรือ Low Noise Amplifier ไว้ใกล้สายอากาศมากที่สุด ก่อนสัญญาณจะผ่านสายนำยาวๆ เข้าเครื่องรับ LNA จะช่วยขยายสัญญาณอ่อนๆ โดยเพิ่ม noise เข้าน้อยที่สุด ทำให้ค่า SNR หรือ Signal to Noise Ratio ดีขึ้น สำคัญมากกับการถอดรหัสสัญญาณดิจิทัลอ่อนๆ อัตราส่วนสัญญาณต่อสัญญาณรบกวนนะคะ ครับ 4. คือตัวเครื่องรับเองก็สำคัญ ควรมีความเสถียรของความถี่สูงมากๆ โดยเฉพาะถ้าจะถอดรหัส WSPR การใช้ SDR สมัยใหม่ที่คุมความถี่ด้วย GPS หรือ GPS Disciplined Oscillator GPSDO จะช่วยให้มั่นใจว่าความถี่ที่รับนั้นแม่นยำไม่เคลื่อนทำให้ถอดรหัสสำเร็จสูงขึ้น ต้องใช้ของดีหน่อยนะคะ ครับเพื่อความแม่นยำสูงสุด แล้วจากข้อมูลทั้งหมดนี้พอจะมีข้อเสนอแนะเชิงกลยุทธ์อะไรบ้างสำหรับนักวิทยุสมัครเล่นไทยโดยรวม เพื่อให้เราใช้ประโยชน์จากบีคอนและย่าน 144 เมกะเฮิรตซ์ได้เต็มที่คะ จากข้อมูลที่เรามีสรุปเป็นข้อเสนอแนะสำคัญได้ประมาณนี้ครับ ข้อแรกคือ
ควรหันมาให้ความสำคัญและใช้ประโยชน์จาก WSPR และ Beacon ดิจิทัลอื่น ๆ ที่ 144.4900 เมกะเฮิรตซ์ที่กสทช จัดสรรไว้โดยเฉพาะ การช่วยกันตั้งสกิมเมอร์รับและส่งข้อมูล WSPR ขึ้นเครือข่าย จะเป็นการสนับสนุนการวิจัย EPB ในภูมิภาคเราโดยตรง และช่วยเฝ้าติดตามดักติ้งข้ามอ่าวไทย อันดามันได้ต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพกว่าเดิมมาก ช่วยกันสร้างข้อมูลนะคะ ใช่ครับ ข้อ 2 คือ น่าจะลองพิจารณาศึกษา หรืออาจจะเสนอแนวคิด Synchronized Beacon Project SBP ให้มีการนำมาปรับใช้ในไทย หรือในระดับภูมิภาค IARU Region 3 การมีบีคอนกำลังส่งต่ำเสถียรสูงหลาย ๆ ตัว ส่งสัญญาณโหมดดิจิทัลพิเศษพร้อมกันตามเวลาแม่นยำ จะช่วยให้เก็บข้อมูลหลายเส้นทางได้พร้อมกัน ให้ข้อมูลคุณภาพสูงกว่าสำหรับสร้างและทดสอบแบบจำลองการแพร่กระจายคลื่นในบ้านเราครับ แต่การตั้งบีคอนที่ส่งต่อเนื่องอัตโนมัติเนี่ยมันไม่เปลืองไฟหรืออาจจะไปกวนคนอื่นโดยไม่จำเป็นเหรอคะมีข้อควรระวังไหม เป็นคำถามที่ดีครับ เรื่องพลังงานสำหรับบีคอนสมัยใหม่ โดยเฉพาะ WSPR มักจะออกแบบให้ใช้กำลังส่งต่ำมากๆ อาจจะแค่วัตต์เดียวหรือต่ำกว่านั้น กินไฟน้อยมากครับ ส่วนเรื่องการรบกวนนี่คือเหตุผลที่กสทชกำหนดช่องเฉพาะไว้ที่ 144.450 ถึง 144.490 เมกะเฮิรตซ์เพื่อไม่ให้ไปกวนย่าน CW SSB HM ที่อ่อนไหว ดังนั้นถ้าทุกคนทำตามแผนความถี่ที่กำหนดปัญหารบกวนก็ไม่ควรเกิดครับ หัวใจสำคัญคือใช้อย่างมีความรับผิดชอบและตามกฎระเบียบ เข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณที่ช่วยชี้แจงประเด็นนี้ ทีนี้คำถามสุดท้าย ถ้ามีผู้ที่สนใจและพร้อมอยากจะตั้งสถานีส่งสัญญาณบีคอนเองเลย เพื่อเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม มีเช็คลิสต์อะไรบ้างคะ เพื่อให้มั่นใจว่าสถานีจะมีประสิทธิภาพ เป็นประโยชน์และทำได้ถูกต้องตามกฎหมาย สำหรับการตั้งสถานีส่งสัญญาณบีคอนซึ่งเป็นกิจกรรมพิเศษ มีเช็คลิสต์ที่ควรทบทวนให้รอบคอบดังนี้ครับ 1. การปฏิบัติตามกฎหมาย อันนี้สำคัญสุด ต้องศึกษาประกาศกสทช และขออนุญาตให้ถูกต้องสำหรับกิจกรรมพิเศษนี้ ต้องทำตามข้อกำหนดกำลังส่ง ไม่เกิน 60 วัตต์ทั่วไป แต่บีคอนอาจต้องใช้ต่ำกว่าตามเหมาะสม และย้ำอีกครั้งคือ ใช้เฉพาะย่าน 144.4500 ถึง 144.490 เมกะเฮิรตซ์เท่านั้น ห้ามส่งนอกเหนือจากนี้เด็ดขาด ห้ามส่งมั่วช่องนะคะ ไม่ได้เลยครับ 2. ความเสถียรของความถี่และเวลาสำคัญมากสำหรับบีคอนสมัยใหม่ แนะนำอย่างยิ่งให้ใช้เครื่องกำเนิดความถี่เสถียรสูงๆ เช่น ตัวที่คุมด้วย GPS GPSDO หรือ OCXO เพื่อให้ความถี่ที่ส่งออกไปแม่นยำคงที่ตลอด ไม่เลื่อนไปมา และถ้าเป็นไปได้ การส่งควรสัมพันธ์กับเวลามาตรฐานด้วย เช่น เริ่มส่งทุก 2 นาทีที่วินาทีที่ 00 ต้องเป๊ะมาก ครับ 3. กลยุทธ์สายอากาศ ควรใช้สายอากาศแบบทิศทาง เช่นยากิ ที่มีเอลิเมนต์พอควร 5 เอลิเมนต์ขึ้นไป เพื่อคุมทิศทาง ควรหันไปยังทิศทางที่มีโอกาสเกิด DX สูง หรือมีคุณค่าในการศึกษา เช่น หันข้ามทะเลดูดักติ้ง หรือหันแนวเหนือใต้ศึกษา EPB ไม่ควรใช้สายอากาศรอบทิศทาง Omnidirectional เพราะจะกระจายกำลังส่งไปทุกทิศโดยไม่จำเป็น และอาจสร้างสัญญาณรบกวนในทิศที่ไม่ต้องการได้ครับ ๆ ฟังทั้งหมดนี้แล้วพอจะสรุปภาพรวมได้ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ สรุปคือสถานีบีเกิล144 เมกะเฮิรตซ์นี่ไม่ใช่แค่สัญญาณส่งเล่นๆ แต่เป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่ควบคุมอย่างเป็นระบบ และมีความสำคัญอย่างยิ่งกับชุมชนนักวิทยุสมัครเล่นไทย ทั้งในแง่การช่วยให้เข้าใจปรากฏการณ์แพร่กระจายคลื่นเฉพาะถิ่น อย่าง tropospheric ducting และ equatorial plasma bubbles และยังจำเป็นสำหรับการปรับเทียบอุปกรณ์ในสถานีเราให้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพด้วยนะคะ ถูกต้องเลยครับ การทำความเข้าใจและปฏิบัติตามข้อกำหนดกสทช โดยเฉพาะการหันมาใช้ประโยชน์จากความถี่บีคอนดิจิตอลอย่าง WSPR ที่ 144.4900 เมกะเฮิรตซ์ถือเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยปลดล็อกศักยภาพทางวิทยาศาสตร์ และการทดลองของทรัพยากร VHF นี้ได้เต็มที่ และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การร่วมมือกันสร้างและใช้ประโยชน์จากเครือข่ายผู้รับสัญญาณ หรือ skimmers จะยิ่งเพิ่มความสามารถในการเฝ้าสังเกตและคาดการณ์สภาวะการแพร่กระจายคลื่นระยะไกล ซึ่งท้ายที่สุดก็จะนำไปสู่ความสำเร็จและความสนุกในการติดต่อ DX บนย่าน 2 เมตรหรือ 144 เมกะเฮิรตซ์ได้มากขึ้นสำหรับทุกคนครับ ก่อนจะจากกันวันนี้มีประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะ
ในยุคที่ระบบอัตโนมัติเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ ผ่านโหมดอย่าง WSRP และศักยภาพของเครือข่ายข้อมูลขนาดใหญ่แบบ SMBP หรือ RBN ที่อาจพัฒนาต่อไป ลองจินตนาการดูนะคะว่าถ้าเราสามารถนำเทคนิค Machine Learning หรือ AI มาประยุกต์ใช้กับการวิเคราะห์ข้อมูลการแพร่กระจายคลื่นจำนวนมหาศาลที่รวบรวมได้จากสกิมเมอร์ทั่วไทยและอาเซียน มันจะสามารถนำไปสู่การคาดการณ์สภาวะ DX แบบ Real Time ที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงกับพื้นที่เราได้ดียิ่งขึ้นกว่าปัจจุบันหรือไม่ นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและท้าทายที่น่าจะมีการศึกษาและพัฒนาต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ